ผู้หญิงแบบไหนที่คิดว่าเป็นสเปคของเพื่อนเราที่คิดว่าเพื่อนเราจะแพ้ทางถ้าอย่างให้คิดนะอาจจะเป็นชอบแบบเก่งฉลาดสวยก็ทุกกันแหละครบแล้วเชี่ยนี่เคยคุยกันไหมไม่เคยคุยเรื่องผู้หญิงเลยดาวล้วนๆแต่จริงๆแสดงว่าคุณสองคนมีเซนส์ว่าจริงๆแล้วเรากล้าที่จะพูดเรื่องลึกซึ้งของเราให้เขาฟังได้หรือเปล่าได้ผมมาถึงผมก็พูดเลยค่ะเรื่องตึงตังอะเอาง่ายๆนะเห็นพี่ตีมาแล้วอะถ้าคุณสองคนมีลูกสาวสมมติว่าป้าหนูมีแฟนแล้วนะคะเป็นพี่ตีมีแฟนแล้วค่ะเป็นพี่นายคุณจะสบายใจไหมที่แฟนเราอยู่ในมือจะไม่คบได้ไงดีขนาดนี้หนูก็ล่ะพี่อันนึงแล้วถ้าผมมาเจอพี่ผมต้องเรียกพี่ว่าอะไรอ๋อพ่อดิไม่ขอเมานิดนึงได้ป่ะทำไมคือฉันชอบนั่งย้อนดูรูปสมัยเราเด็กๆมึงย้อนดูแต่แฟนหมดอายุป่ะคือมันไม่โหลดแล้วอะใช่มึงย้อนดูได้หรอก็คือกูต้องไปถ่ายไงถ่ายรูปในโทรศัพท์แล้วก็จะถึงก็จะเจอคุณแม่คือจริงๆมันจะมีพวกรูปที่เราส่งกันในกลุ่มด้วยแต่ว่ามันดูไม่ได้แล้วเพราะแฟนหมดอายุคุณแม่แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นใช่ปะกูก็เลยดูว่ามันมีวิธีไหนบ้างวะเพราะกูไม่อยากให้แฟนหมดเดียวแล้วคือถ้าสมมติมันเข้าปึ๊บมันก็จะได้เห็นเป็นอัลบั้มเลยถ้าคุณมีลายพรีเมียมแล้วคุณอัพเข้าอัลบั้มมาคุณรู้ป่ะขนาดของภาพคือยังได้แบบ 4K รูปเลิศอะไรก็คือไม่มีทางหายไปปังนะเหมือนคุณภาพรูปมันจะยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมมันจะไม่คอมเพรสไฟล์ให้มันกลายเป็นแบบย่อไฟล์อ่ะเพราะมันปังคือมันอยู่แต่มันไม่ชัดไงแต่อันนี้คือมันชัดเลยอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นสมมติว่าพวกเราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นความทรงจำที่มันอยากจะเก็บนึกออกปะเราไม่ต้องไปส่งที่อื่นเลยเว้ยเราคือส่งอยู่ในนี้ได้เลยรวมจริงๆอ่ะสิ่งที่ฉันชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องการส่งงานกับลูกค้าเว้ยคือบางทีอ่ะพี่แนนอ่ะเขาชอบส่งไฟล์สคริปต์ลูกค้ามามึงแล้วกูบางทีกูก็ไม่ได้กดอ่านตอนนั้นเลยนะป่ะมันหมดอายุแล้วกูก็เปิดไม่ได้กูก็ต้องไปแบกหน้าไปขอไฟล์เขาใหม่อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหานี้มีหลายคนแน่นอนกับอีกอันนึงคือเคยต้องคุยหลายๆเรื่องรวมกันไหมเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั้นอันเนี้ยมันแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้เลยเธอสามารถแยกโปรไฟล์ไลน์ออกมาได้เลยคือมันก็จะเป็นแบบคนละหน้าเลยแต่ว่าอยู่ในไลน์ของเธอเหมือนกันแหละสมมติว่าแบบถ้าเราจะคุยกับลูกค้าเราอยากจะออฟฟิเชียลหน่อยแล้วก็เอาเป็นรูปแบบว่าใส่สูทผูกไทยเราให้สมมติเราจะคุยกับแฟนแล้วก็รูปหมารูปอะไรถ้าจะคุยกับแฟนมึงรูปอะไรรูปหมาไงแบ๊วไม่ใช่รูปที่มึงวิดีโอคอลกับแฟนมึงเหรอแชร์เก่งเหลือเกินลงสตอรี่เรื่องหลายรีแขวะซะหน่อยลงไม่คนนู้นลงทีคนนี้ลงทีคนนั้นลงแท็กไม่แท็กกันมาทีเข้าใจไหมดีมันอยู่ไกลใช่มันเป็นการแสดงความรักแบบระยะไกลไกลนะเขาใหญ่ก็ไกลนะจริงลองทำบ้างก็ทำเสร็จไอเดียบอกมึงก็ทำหน่อยใช่ทำมั่งเพราะฉะนั้นนะพอแยกโปรไฟล์ได้มันก็ไม่ต้องพกโทรศัพท์หลายๆเครื่องบางคนเขาต้องพกหลายเครื่องเพราะมันงานเครื่องนึงส่วนตัวเครื่องนึงอันนี้ก็คือเครื่องเดียวจบนะคะและอีกอันนึงที่ทุกคนจะชอบคืออะไรรู้ไหมอันเซนโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ปกติเวลาอันเซนมันจะขึ้นว่าอันเซนเธออันเซนบ่อยเหรอเพราะฉะนั้นอันเซนแบบพรีเมียมก็คือลดนะคะไม่มีใครราคายังไงพูดไปดิ169 บาทต่อเดือนเฮ้ยคุ้มมากคือในราคาเนี้ยฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มามันแบบคุ้มค่าสุดๆแต่ว่ายังไม่พอยังมีอะไรอีกเพราะว่าฉันรู้มาว่าพอเราซื้อแพ็คนี้แล้วอะเราจะได้ไลน์แมน VIP ด้วยหรอหรอเลยเธอแล้วก็ยังได้ส่วนลดจากไลน์ช้อปปิ้งมันเกินค่าสมัครไปแล้วตอนเนี้ยคือได้ส่วนลด70 บาทฟีลลิ่งเหมือนหักไปหักมาก็คือไม่ถึง169 บาทด้วยซ้ำอะโคตรจะราคาดีแล้วโคตรจะคุ้มนะแล้วตอนแรกมันมีให้ลองใช่ป่ะแบบทดลองใช้ฟรีใช้ปุ้งตรงคุณต้องทดลองใช้ฟรีก่อน30 วันตอนนี้เกินละก็คือไปใช้ต่อแล้วก็คือสมัครแต่ว่าอันเนี้ยทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นในทุกๆมิติฉันว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบความทรงจำเรื่องเพื่อนเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็คือครบค่ะของพวกเราสุดๆถูกคือเพราะฉะนั้นไลน์พรีเมียมน่ะจะช่วยทุกคนเก็บโมเมนต์ให้ทุกคนได้จดจำกันนะคะไปจัดกันเลยสมัครง่ายมากกดเข้าไลฟ์การตั้งค่าเซตติ้งกดไลฟ์พรีเมียมจบแค่นี้ไปเจอตีนายได้แล้วเขาไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปปลอมตัวเป็นเดวิลก่อนจริงๆนายนภัสนี่เป็นสเปคเพื่อนเราคนหนึ่งนะถูกมึงหรือเปล่าดีมนี่ไงคนข้างหลังมาแล้วมันมาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะวันนี้เป็นคนใหม่ครับทำไมอ่ะก้อยนัตตี้บอสเราจะไปเป็นเดวิลแทนมึงเอางี้เลยเหรอเอาอีดีมก็คือไม่ได้ขึ้นรถเลยเหรอไม่ได้ขึ้นแล้ววันนี้จะต้องน่ากลัวมากผู้ชายมาคือน่ากลัวระวังตัวไว้กันดีนะครับเทปผู้หญิงไม่เคยมาเลยจริงสารแน่นะมึงเนี่ยยินดีต้อนรับสู่คาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปเคลียร์ค่ะวันนี้คุณนายจะมาเคลียร์คุณตีใช่คุณมีเรื่องเคลียร์กันไหมปกติ
กับคุณตรี คือในชีวิตจริงไม่ค่อยเพราะในฉากมันเคลียร์กันเยอะแล้ว คือมันแบบในบทคือทะเลาะกันบ่อยเหรอในซี คือ รีส์ คือเป็นเหมือนพี่น้องกัน แต่ด้วยธุรกิจครอบครัวที่เป็นกษัตริย์ทั้งคู่ กษัตริย์อโยธยากษัตริย์ของสาวดีมันจะมีคอนฟ lict ที่มันเอาแค่ตัวเราไม่ได้อะมันก็เลยเหมือนมีเรื่องคอนฟ lict อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยลืมบอกของสาวดีนะฮะของสาวดี ตามได้ที่ช่องวันนะ แต่ คะ ก่อนอินโทรที่จะเข้าเรื่องนี้ถามก่อนชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงคะทุกอย่างเช็คอิน1 ที เช็คอิน1 ทีก็คือเป็นงานตอนนี้3 เรื่องชนกันแล้วก็ โอ้โห ใช่ หนัก ใช่ หน่อย เพราะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยผมป่วยแล้วก็หยุดไปครึ่งเดือนตอนนี้คือไม่มีวันพักเลยแล้วก็บวกกับเรามีเป้าที่เป็นเรื่องมาราธอนแล้วก็ไฮร็อกซ์อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ยคุณลงไงแบบเฮ้ย ลงไหม สามีไอ้แฟนลง คือลงไปแต่ว่ากำลังจะต้องแคนเซิลเพราะว่ามีไปเดินป่ากับเฟยแล้วเวลามันชนกัน อ๋อถึงว่าพี่เฟยไม่ลงไฮหรอก ใช่ เฟย cancel ไปเลย เฟยก็แคนเซิลเหมือน ข กั อน ถามจริงๆเขางานยุ่งจริงหรือเขาติดแฟน ไอ้เฟยเหรอ คุณลองประเมินสิในฐานะ คุณคิดว่าผู้ชายด้วยกันเขาน่าจะเลือกอันไหน เขาน่าจะติดงาน ดีตอบดี เราไม่รีบ ยังไงก็เพื่อนรักเอางี้อินโทรนิดนึงมา ได้ แล้วตอนเห็นตรีครั้งแรก อืม ต้องร่วมงานกับคนเนี้ยแล้วเรามี attitude ไงกับคนนี้ คือจริงๆไม่รู้จักพี่ตีเลย คือรู้ว่าเขาเป็นรุ่นพี่พระเอกช่องวัน แต่ว่าไม่ได้รู้ว่า ไม่เคย เฮ้ย คุย ไม่เคยคุยไม่เคยอะไร แล้วก็ตอนนั้นเขาผมยาว แล้วพอได้รู้ว่าเล่นกับพี่ตีแล้วก็ได้มาเวิร์กช็อปอะไรกันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบแปลกใหม่สำหรับผมอะเพราะนี่คือครั้งแรกที่เป็นนักแสดงอิสระในรอบ10 ปี แล้วก็นี่คือบนจอแก้วที่เป็นนักแสดงอิสระครั้งแรกอะแล้วผมก็มีความไม่ชินอะมาตึก GMM ยังไม่ชินอย่างเงี้ยแต่พี่ตีจะเหมือนเข้ามาเป็นแบบพี่ชายที่ดูแลทุกอย่างนะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องกลัว ดูแลน้อง คือ ดูแลน้องมาก ใช่อบอุ่นมากเลยอบอุ่นมาก แสดงว่า first impression คุณกับเขาดี ดี แล้วคุณคิดว่าเขาคิดกับคุณดีไหม ไม่มั่นใจ คือคุณดูเป็นคน positive มันเลยแบบว่าเอ๊ะ มีเนกาทีฟบ้าง นายเคยแบบเจอหน้าใครแล้วแบบไม่ชอบหน้าปะ เอางี้ดีกว่า red flag ของนายคือเอาเพราะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ กูกลัวเลยเมื่อกี้มองหน้ากูเอาอยากรู้ว่าเราเป็นคนมี red flag ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบนี้คงจะเข้ากับเราเป็นเพื่อนเราไม่ได้ เอาจริงไหมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหน ชอบอยู่บ้านติดบ้าน ก็ไม่ค่อยได้เจอคนจะเจอเฉพาะที่ทำงาน ซึ่งพอเวลาเรามาทำงานเราก็โอเพนปกติ อ๋อเข้าใจมันเลยก็เหมือนกับว่าพอเราออกมาเราปกติก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วคือถ้ากูปิดไปหมดเนี่ย ใช่ก็ไม่เหลือกูคงอยู่สันโดษไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ย แล้วจริงๆนายเป็น introvert หรือเป็น extrovert ไม่ค่อยชอบคำว่า introvert เท่าไหร่ แต่แค่รู้สึกว่า มันเหมือนตีกรอบบางอย่างถูกไหม ใช่แค่เวลาผ่อนคลายของเราชอบอยู่แบบสงบเลยอยู่บ้าน แต่ส่วนใหญ่มันน้อยมากเวลาส่วนตัวมันน้อยมากอยู่แล้วแต่เวลาเจอคนเจออะไรก็ คุยได้ คุยได้ปกติ เอา ใช่ แล้วให้สมมติว่าเพื่อนสนิทเลยอ่ะ คนที่จะมาเป็นเพื่อนสนิทนายณภัทร คุณแบบต้องเป็นคนแบบไหนส่วนมันมี personality ที่ดูจะแบบสนิทกับเราได้ไหมเช่นควรจะเป็นคนเงียบๆเหมือนกัน เป็นคนตลกเลย หรือว่าจริง ๆ แล้วแบบ ขี้เสือก ขี้เสือกเหรอ ก็เป็นคนพี่เสือก อ้าว ไม่ เราสามคน เป็นได้ ก็เป็นเพื่อน เลย กัน ไม่อันนี้ไม่ได้บอกอันนี้ด่าอยู่ เห็นไหม ได้มันได้นะ เพราะมีคนบอกว่ารู้แล้วว่าทำไมนายสนิทกับพี่โอ๊ตได้ เพราะจริงๆแล้ว มัน คุณ ขี้ น่ะ แกล้ง แสบแต่นั่นแหละเพื่อนถ้าจะเป็นเพื่อนของนายจะต้องเป็นคนแบบไหน จริงๆผมมีหลากหลายแบบมาก โอเค พูดมากบ้างเงียบบ้างอะไรแล้วแต่แค่อยู่แล้วแบบอยู่ในไวบ์เดียวกันได้ก็โอเคผมไม่ได้คิดมากอะไรชิล คือไม่ได้ ากเลย ไม่ได้แสดงว่าไม่ได้เป็นคนมีกรอบของความสัมพันธ์อะไรเลย เช่นแบบนี้คือ no หรือ yes ไม่ ง่ายมากเจอชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แล้วคุณตรีเต็ม10เพราะที่ฉันจะถามเขาเหมือนกัน ความคิดว่าซิงค์กันแล้วกันอะเพราะมัน ความเป็นเพื่อนกันได้ เพราะด้วยระยะเวลาอาจจะยังแบบเพื่อนไม่ได้ซิงค์ เอาแบบหมายถึงชีวิตส่วนตัวนอก ด้ กาว ร ยชีวิต ทำ ส่ งา วน นตัว ใช่ไหม right น่าจะอยู่เกินครึ่งแน่นอนอยู่ประมาณ8 7อะไร7-8ประมาณเนี้ยเป็นในทิศทางที่ดีมาก positive โอเค ใช่ น่าสน เดี๋ยวรอ ใจ ดู ว่ะเดี๋ยวรอคุณตรีขึ้นมาเลย พี่ตี โอเค ถ้าพี่ตอบต่ำกว่า7นะ ตีบอก3ตีบอกว่า3ว่ะโอเค แต่ว่ามิชชั่นแรกคือการดูว่าคุณรู้จักเขาแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราเป็นมิชชั่นแรกกันเลยค่ะ แล้วนี่มีคำถาม จ้ะ ทำไมถึงต้องใส่แบบเดวิล เป็นคอนเซปต์บบอสสอบพูด มัน สิ คือเดวิลหรือแวมไพร์ เป็นเดวิลเพราะเราจะมาชงให้เขาตีกัน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นเดวิลเหมือนกันตื่นเต้น คือการ ปก เป็น ติ เดวิล เป็นแองเจิล ใช่ ดีวันนี้ลงนรกบ้างนะ ไปด้วยกัน เฮ้ย เนี่ย ฉันหลอกเล่นนะกูโกรธ กูว่านะ ดี แต่ นะ ว่า จริงแล้ว นาย อะ ทำไหม จริงๆเพราะว่าได้เลย
ช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรา ข้อแรกมาเลยบอสสอง มาข้อแรก ถ้านายถอดเสื้อหุ่นดีมากแต่บ่นกับตีว่าหุ่นไม่ดีเลยอ้วนมากตีจะพูดว่าอะไร โอ้ยน้าไฟเขาร้องไห้กันหมดแล้วเนี่ย โอ้ยน้าไฟเขาร้องไห้กันหมดแล้วเนี่ย อ่าฮะ คนที่ มันร้องไหนไม่เห็นพูดอะไรคุณพี่แล้ว อันนี้พี่ตี 2เรื่องที่2นะ เรื่องที่สอง โอเคโอเคงั้นข้อ2ค่ะถามข้อ2 มา มา ถ้าต้องออนเซ็ตแดดร้อนมาก แต่ต้องถ่ายแก้หลายเทปเพราะนายทำผิดอยู่นั่นตีจะพูดกับนายว่าอะไร ถ้านายทำผิดหลายๆครั้งนะ เออ คนแรก ไม่เป็นไรใจเย็นไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใจเย็น ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ อืม คนที่ กินข้าวกันดีกว่าปะ 2กินข้าวกันดีกว่าไป พี่ตีไม่ค่อยกินข้าว อืม พี่ตีกินข้าวน้อยมาก น่าจะอันแรก โอ้ยเลิศว่ะ เขารู้กันนะ นี่ตอบข้อแรกนะ ปรากฏ โอเค ปรากฏข้อ3อ่ะข้อ3 ข้อ อ่ะ สามถ้าไปออกกองด้วยกันแล้วคืนนี้ตีอยากจะชวนนายไปเที่ยวต่อตีจะชวนนายว่าอะไร โอเค ไปนายไปแก้ว2 แก้ว ไปกัน ไป ไป เลย แก้ว แก้ว ส ส อ อง งแก้ แก้ว ว นี่ของดีเว้ย ไปพี่ของดีเว้ย น่าจะเป็นอันนี้ป่ามีของดีไว้ย ค่ะมีข โอ อง เค ดีเว้ยอันนี้ ข้อ นะ สอง ข้อ2นะ ตัว เดี๋ยวเขาก็ไม่เฉลย อายุไม่ใช่เลยเหรอ ยังไม่เฉลยขึ้นมาเลยค่ะ มันก็ ยิน คา ดี ราคาซังกันดิ โอ้ยเลิศว่ะยินดีต้อนรับคุณตรีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ถูกปะวะ สวัสดีครับถูก เรา หรือเป มา ล่า ทายกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้คุณนายเป็นคนพูดด้วยนะคะ ว่า เออ เฮ้ยจริง ๆ แล้วมันใช่ไหมข้อแรกเขาบอกว่าถ้านายถอดเสื้อ แล้วบ่นกับตีว่าหุ่นไม่ดีเลยอะคิดว่าตีจะพูดว่าอะไร ดีแล้วอะ อ่า ดีแล้ว โอ้ย โบผมสปอร์ตจริงๆเลย เขารู้ แสดงว่าเขาเป็นสายซัพพอร์ตเหรอ ใช่พี่ตีสปอร์ต ม แต่ว่าข้อที่ โอ 2 เค ข้อนี้จริงๆเขาอินไซต์คุณมากนะถ้าถูกนะถ้าต้องออนเซ็ตแดดร้อน แล้วต้องแก้หลายเทปเพราะว่านายทำผิดอยู่นั่น ตีจะพูดกับนายว่า ไม่เป็นไรใจเย็นๆเอาใหม่ได้ โอ้โหเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้อ2มึงพูดว่าไปกินข้าวกัน ใช่ คือมึงดูหิวไง แล้วนาย แล้ แล้ว ว บ นา อย ก บอก ว่า ว่าอะไร ตีไม่ค่อยกินข้าว พี่ตีไม่เคยกินข้าว ไม่เคยชวน ตีไม่เคยกินข้าว มาข้อ 3 ถ้าไปกองด้วยกัน แล้วคืนนี้ตรีชวนนายไปเที่ยว อ่าฮะ คำไหนที่ตรีจะใช้ชวน ป่ะมีของดีเว้ย เฮ้ยถูกข้อทำไมของ เคยชวนคำนี้ป่ะ เคยชวนประโยคนี้ยัง ไม่กล้าแบบของดีอย่าพูดบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปของดีมีของดีอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้อยู่แล้วนายเพราะว่าการถ่ายเรื่องนี้มันเหนื่อยมากจนเราก็เกรงใจนายเกรงใจน้องอะไรเวลาอะไรอย่างเงี้ยพอเลิกกองก็อยากให้ทุกคนได้พักอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แล้วเราปกติเราชวนเขาไปแฮงเงาไหม ก็ชวนแต่นายไม่ใช่ไทป์แบบชอบขนาดนั้นไงไม่ได้ เค แบ ย บ ไปไหม ไม่ค่อยไป เคยไหม ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่ใช่ไทป์นั้นเลย คือผมเป็นพวกที่ต้องนอนให้พออและผมชอบการทำการบ้านรีไวซ์ตัวเองก่อนนอน คำว่านอนเร็วของนายคือนอนกี่โมงอะ โดยประมาณเอาให้ครบ 7 ชั่วโมง อ๋อยังไงก็ได้แต่ ใช่ 7 ชั่วโมง ซึ่งถ้าออกกองมันจะต้องตื่นเช้าอีกวันนึงก็เลยจะต้องนอน ใช่ นิดนึง ซึ่งยกมือทีนี้พอ revise เนี่ยพอถ้าเราไปกินดื่มอะไรเนี่ยสวัสดี อะไรวะพอเราไปกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบไม่มีสติที่จะ revise ถูกปะ ไม่นายไม่ค่อยดื่มด้วยส่วนตัว ใช่ ดื่ ผมไม่ค่อยดื่ม ดื่มน้อย แล้วตีล่ะแล้วตี คุณดื่มบ่อยแค่ไหนคุณเต คือนายยังไม่ค่อยดื่มแล้วตีเป็นยังไงบ้าง ดื่มเฉพาะแบบโอกาสดีกว่าเขาเรียกว่า โอกาส เราอย่ามีพิรุธเรา ส นิ่ ม ง ม ไหม ติว่าสัก ข่ม เดือน ไว้ หนึ่งจะมีโอกาสสักว่ามันกี่ อย่างเช่นที่เชียงใหม่เนี่ยวันที่ผมตื่นลงมาแล้วเจอพี่อ่ะแล้วพี่พูดกับผมว่าไง พูดว่าอะไรว่าลืม เขาเนี่ยเล่า first impression ที่เขามีกับคุณไปแล้ว ครับผม คุณเห็นเขาครั้งแรก คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนยังไง โอ้ย จำได้ไหมว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันยังไงปะ ท้าความแต่แรกเลยตั้งแต่เข้ามาในวงการเนี่ยพอผมเล่นละครเรื่องแรกเนี่ยเล่นละครไม่เป็นเรื่องแรกเล่นกับพี่หวอแล้วก็เรื่องแรกเขาแบบเล่นไม่เป็นเลยคาแรคเตอร์มาไปดูนายเล่นละคร พี่บอบอก ใช่ไปดูเล่นหนัง หนัง ไปดูเล่นหนังเรื่องแรก ให้ไปดูจะเอาคาแรคเตอร์เนี้ยแล้วซึ่งตอนนั้น20อะดูอะไรให้กูไปดูอะไรวะกูก็ดูแล้วก็ทำไม่เป็นหรืออะไรต่างๆนานาแล้วบวกกับส่วนตัวคือแม่ชอบอยู่แล้ว ชอบมากแบบชอบมากคือแบบผู้ชายในฝันน่ะคือผู้ชายในฝันพอมาเจอตัวจริง ก็ผิดหวังนิดนึง ไม่ใช่ก็เขาก็จะมีพาร์ทในการเป็นผู้ชายในฝันอยู่แต่แบบพาร์ทที่อยู่กับเพื่อนที่เขาเป็นเซฟโซนเขาก็จะมี งั้น อีก เล่า แบบ เลย นึง พาร์ทนั้น อยากเห็
เห็นมุมที่นายอ่ะเป็นโดยที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็น ไม่ผมว่าทุกคนอยู่แล้วมนุษย์มันจะมีหน้าต่างอยู่แล้วบานไหนที่จะใช้กับคนไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เป็นเวลาเราไปทำงานเจอคนไม่รู้จักเราก็จะเป็นหน้าต่างที่แบบโอเครู้จักเราแค่นี้พอแต่เวลาเราไปเจอเพื่อนสนิทเริ่มทำงานละลายพฤติกรรมไปเงี้ยหน้าต่างนั้นก็เริ่มค่อยๆเปิดเปลี่ยนบานขึ้นไปอะไรเงี้ยก็บางอย่างก็อาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่ทุกคนคิดอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยนายต้องเข้าถึงยากแน่เลยว่ะนู่นนี่นั่นแบบเป็นแบบเทพบุตรที่เดินมาจากฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเท่มากเลยคือเท่ก็เท่เฟี้ยวก็เฟี้ยวแต่หมายถึงว่าพอรู้จักจริงๆเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบพูดจากันแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็มีมุมนั้นแต่แค่ผมว่าคนเราไม่ได้เลือกจะเปิดออกไปด้วยแหละในมุมนั้นแต่ถ้าเจอรู้จักกันจริงๆก็เป็นคนเฟรนลี่ไนท์แล้วก็แบบมีระเบียบวินัยแล้วก็เป็นแบบเด็กอุปกรณ์พวกมันบ้าแกเจ็ดหรือเปล่าใช่ประมาณเจอของใหม่ๆนายจะมาและอะไรอย่างเงี้ยจะมีของใหม่ๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณลองถามเพื่อซิว่าคุณว่าเราสนิทกันกี่คะแนนนะคุณลองเป็นคำถามจากเดวิลทั้งหลายลองมองหน่อยเต็ม10พี่คิดว่าผมกับพี่สนิทกันสักกี่เปอร์เซ็นต์นอกบทเขาตอบมันความเป็นไปได้เกิน5หน่อยเกิน5ไม่ได้คือประมาณอีกมันผมให้7อ่ะ7 6กับ7อีก3เนี่ยคือเรายังไม่ได้รู้แบบลึกซึ้งแต่เขาก็รู้เรื่องผมก็เยอะเพราะเวลาเรามาเจอกันเราจะแบบผมจะเล่าเรื่องที่แม่งแบบมันไม่ควรเล่าที่อื่นให้ฟังว่าคุณเป็นคนโอเพ่นก็คือถ้าเราทำงานกับใครเราก็จะโอเพ่นกับทุกๆคนเอาจริงๆไหมนิสัยจริงๆอ่ะเหมือนกันแค่วิธีเอ็กซ์เพรสอาจจะไม่เหมือนกันใช่จริงๆเราทั้งคู่ไม่ได้โอเพ่นขนาดนั้นแต่จริงๆแสดงว่าคุณ2คนมีเซนส์ว่าจริงๆแล้วเรากล้าที่จะพูดเรื่องลึกซึ้งของเราให้เขาฟังได้ป่ะได้ผมมาถึงผมก็พูดเลยค่ะเรื่องตึงตังอ่ะเอาง่ายๆนะเห็นพี่ตีมาแล้วคุณช่วยเล่าหน่อยเล่านิดนึงว่าทำไมคุณถึงเปิดก้นให้กับคุณนายดูไม่มันเป็นอายหมาแล้วเดี๋ยวฉันให้คุณแก้ตัวคุณเล่าให้ฟังนิดนึงว่าโมเมนต์นั้นที่คุณเห็นมันเกิดความรู้สึกอะไรยังไงมันเป็นวันยังไงดินโทรนิดนึงคือเรื่องนี้หงสาวดีเนี่ยเราเป็นเจ้าฟ้าเขาก็เป็นเจ้าเมืองของอโยธยาพาหนะที่ใช้เนี่ยมันคือม้าใช่แล้วเราไม่มีรถเนี่ยใช่เราก็เลยต้องเก่งม้ามากๆต้องเป็นเหมือนแบบขี่เป็นเลยก็ต้องไปเรียนหลายครั้งแต่ใน2ครั้งแรกอ่ะคือด้วยการที่ก้นเนี่ยไม่เคยสัมผัสเบาะม้ามาก่อนเนี่ยมันเกิดการเสียดสีเวลามันทรอตหรือว่าเดินอะไรใช่แล้วเราครั้งแรกที่ไปเราทั้งคู่อ่ะคือไม่ได้เรียนพร้อมกันนะแต่มาเจอพี่เป็นไงบ้างวะกูเดินขายไงวะเฮ้ยพี่เดินไปกอบบินเหมือนกันเลยว่ะคือผมไปเรียนก่อนซึ่งตอนที่ก่อนไปเรียนเนี่ยทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยระวังตูดแตกนะระวังนู่นนี่นั่นนะในใจตูดแตกคืออะไรวะไม่รู้พอเราไปเรียนครั้งแรกปุ๊บนั่งเล่นเสร็จสบายไม่เห็นจะรู้สึกว่าแตกเลยใช่ปะกลับบ้านอาบน้ำเข้าใจน้ำข้างบนนะน้ำไม่ค่อยไหลแล้วพอมันไหลไปถึงช่วงนั้นอ่ะแล้วคือแม่งร้องลั่นบ้านแบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยร้องแบบแสบใช่มันเป็นแผลเหมือนเราเสียดสีตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวนะไปหลายครั้งกว่าจะชินก็คุณก็เลยอยากแชร์หรอไม่ก็เขาถามไม่ดูเราก็จะเป็นพวกแบบมึงดูไว้นะเปิดให้ทุกคนดูไม่ให้ได้นะคุณถามเขาก่อนเดี๋ยวที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะคนอะไรถ่ายรูปตัวเองโชว์เขาเดี๋ยวโชว์เลยอาจารย์บรรณาสนิทเลยอยากเห็นหรอทลายไอซ์เบรกใช่สนิทเลยไอซ์เบรกของพี่ตีไม่เดี๋ยวมันก็ไม่ได้เห็นตรงนั้นไงเราถ่ายแค่ตรงแผงไงเราไม่ได้ถ่ายเป็นเข้าใจว่าก้นแล้วก็แบบกลางไม่นั้นอุบาทไปถ้าส่งไว้ผมคงได้ส่งอะไรมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะก็คงแบบส่งเป็นแผลแล้วตอนที่นายไปแตกไหมครั้งต่อไปอ่ะผมก็เหมือนเริ่มแสบแล้วกลับมาอาบน้ำถึงรู้ก็เลยนึกถึงหน้าพี่ตีตอนอาบน้ำว่าแบบมันแสบจริงด้วยว่าแล้วภาพที่พี่ตีบรรยายเขาเป็นคนบรรยายภาพชัดอ่ะคือไม่ต้องมองก้นเลยรู้เลยว่าหน้าตาก้นกูเป็นประมาณไหนแล้วก็แสบเจ็บเหมือนกันก็ถือว่าเรื่องนี้ก็นานเหมือนกันประสบการณ์ร่วมเราไปคุยเรื่องสูตรกันนานนะแต่เอาเป็นว่าทั้ง2คนก็คือซิงค์กันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาลองมิชชั่นที่2กันดีกว่าช่วงขึ้นสังเวียนเราจะมีโหลคำถามให้ทั้ง2คนได้เผากันผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูดเราสามารถยกป้ายมิวได้ทันทีแต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1ครั้งเชิญค่ะหยิบก่อนใครก็ได้ไปพี่ชายปากกระเป๋ายิงชุบปากกระเป๋ายิงชุบชนะหยิบก่อนนะชนะหยิบก่อนเฮ้ยเราไม่ยอมด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่แย่กว่านี้ไว้ขอร้องพี่เขาเรามีนี่เปิดมาเลยเราต้องเอาคำถามไปทุกคนเห็นป่ะอ่านเลยครับเล่า1เรื่องเผาอีกฝ่ายที่ทำให้เราเห็นถึงความแสบ
ที่คิดว่าคนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง มีไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรื่องนั้นมันรุนแรงมากเกินไปคุณสามารถใช้สิทธิ์ในการมิว ได้ครั้งหนึ่ง ครั้ง ผมเล่าก่อนก็ได้ มา อย่าง ละ นายเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนชอบแกล้งชอบเอนเตอร์เทนอะไรอยู่แล้วไงนายก็เป็นคนขี้แกล้งขี้แซวขี้แบบแกล้งแบบพี่ๆทีมงานด้วยกันอะไรเงี้ย สักหนึ่งซิดดิ นาย เฮ้ยปากมัน เวลาเขาแกล้งยังไงคนนี้ วิธีแกล้งของนายจะเป็นแบบไหน วิธีแกล้งเหรอเขาก็แซวมากกว่าแบบเป็นแซวแบบป้าๆพี่ๆในกองนู้นวันถ้าแกล้งอาจจะไม่ได้พี่แกล้งอะไรวะคือมันมีแต่คิดไม่ออกเลยตอนเนี้ยแต่ผมว่ามันมีอยู่แต่ เอาง่ายๆถามให้พี่คิดว่าผมเป็นคนกวนตีนไหม กวนตีนกวนตีนเลย เท่าไหร่ อยู่ที่สตรีมที่เห็นเนี่ยประมาณ 6-7 แต่มันมีระดับอีก 10อ่ะผมว่ามี อ๋อ แต่อาจจะยังไม่ได้ ที่สต ใช้ รีม คือสมมติว่าคำ18 บวกเนี่ยออกมาจากผมเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ อ๋อ ในกองอะไรอย่างเงี้ย โอเค คุยกันขำๆแต่18 บวกออกมาจากนายทุกคนจะ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบผู้ชายพูดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น มีแล้วเขามีไหม เอาจริงๆป่ะของพี่ตีนึกไม่ค่อยออกว่ะเพราะว่าคือต้องอย่างนี้ก่อนเราเจอกันเฉพาะที่กองถ่าย ใช่ อย่างแรกอย่างที่สองคือบทพรรณเรศเยอะมากทั้งวันนี้ส่วนใหญ่เป็นโซโล่เขาหมดเลย ไม่โซโล่เขาก็โซโล่ผมอะ เขาก็เลยต้องโฟกัสเยอะ ได้คุยกันกินข้าวนิดๆหน่อย ใช่ ๆ คุยกันกินข้าวแล้วก็มีอันหนึงที่ชอบมากคือวันนั้นเลิกกองดึกมั้งแล้วคุยกันเรื่องเบอร์เกอร์อยากกินเบอร์เกอร์มาก ไปนอนต่างจังหวัด ทำยังไงดีวะพี่เห็นแล้วว่าพี่นี่ก็บอกโอ้โหเชี่ยไม่ไหวว่ากูต้องกลับไปซัดเดี๋ยวนี้เลยแล้วตอนคืนส่งรูปมานั่งกินเบอร์เกอร์อยู่เหมือนกันแบบเหมือน กัน ซิงกันอ่ะ เอาจริง อันนี้ ก็คือต่างคนต่างสั่ง ใช่ในขณะที่เราต้องคุมหุ่นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบนอกวินัยนิดนึงสำหรับเรา เชิญข้อต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ พี่ตรี คนตรีจับเลยค่ะ เอ้ยอ่านไม่ออก ผิดฟาง โบ๊ะบะไปอีก ผู้หญิงแบบไหนที่คิดว่าเป็นสเปคของเพื่อนเราที่คิดว่าเพื่อนเราจะแพ้ทาง จากการเดาคาแรคเตอร์ของอีกคนหนึ่ง ผิวขาว โอเค ชอบคนผิวขาว ชอบคนดูแลตัวเอง โอเค เพราะพี่ตีชอบถูกการดูแล อ๋อคือคนนั้นต้องดูแลตัวเองแล้วไม่ดูแลเขาอย่างเงี้ย ใช่ ต้องตลกไหมคะหรื ต้ อ อง เป็น แบบ ใส่ขี้อ้ ต้อง อน แบบเรียบร้อยต้องเปรี้ยวหน่อยอะไร หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ เดาว่า เดาว่า แพ้สายดูแลเทคแคร์คีออน อ่า แพ้สายสกินชิป อ่า สูงไหมพี่ว่า คือสิ่งที่มึงพูดมากูเป็นคนนั้นตลอดเลย นั่นคือกูอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องที่มากับแนตตี้ก้อยบอสสอบเมื่อกี้อย่างนั้นสเปคไหม โอ้ยน้องน่ารัก เอ้ย น่ารักหมายถึงว่าเขาเป็นคนแบบถ้าเราไม่ได้รับ ไม่สเปคไหมไม่หรือไม่ใช่ สเปคไหมเหรอไม่ขนาดนั้นเฉยๆ โอเค แต่เขาก็ดูเป็นคนดีเขา ใช่ถ้าเรามองแบบข้างในอะไรเงี้ยมองเข้าไปน้องก็ดูน่ารักดูจริงใจดูแบบเป็นคนตลกเป็นคนแบบโอเคโอเพนพูดดีทำงานคือทำงานอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาพูดถูกหรือผิดแค่ไหน คือก็ชอบคนขี้อ้อนแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นคนนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนชอบเอาใจคนเอาใจใส่คนอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบคิดเผื่อให้นะแบบว่าสมมติเขาคิดแค่1เราคิดถึง2เลยว่าอย่าทำแบบนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีสเปคตายตัวขนาดนั้นว่าต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตี คือ นะ appearance ไม่ได้ serious ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอยู่ด้วยแล้วมีความสุขหรือเปล่าอยู่ด้วยแล้วเราสามารถคุยได้ทุกเรื่องหรือเปล่าเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งแม่ทั้งอะไรคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยในเวลาเดียว แสดง กัน ว่าคุณไม่ติดถ้าแฟนคุณจะดุคะ ไม่ติดดุต่อยเลย ต่อยแฟนเหรอ ต่อย คือคุณต้องชี้ทางนี้แหละคุณทำได้ดีแล้วเมื่อกี้กูยิงไปก่อนแต่ไม่คิดว่าเป็นกูเหมือนกันที่มันจะต่อย ต่อยตัวเองต่อยตัวเอง ถือว่าก็คือตรงบางส่วน ก็ตรงอยู่คุณลอง แต่ถ้าถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละ ชอบ ผมว่าผู้ชายทุกคนชอบแบบนั้นอยู่แล้วแหละแบบถ้าอย่างให้คิดนะอาจจะเป็นชอบแบบผู้หญิงขำๆตลกคุยได้ดูจอยๆอารมณ์ดีแต่ก็ว่าต้องมีความดูแลตัวเองด้วยแล้วแบบไม่ใช่ปล่อยจอยตลอดไปก็ต้องมีทรงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เก่งฉลาดสวยก็ทุกกันแหละครบแหละ เชี่ย นี่เคยคุยกันไหม ไม่เคยคุย เรื่องผู้หญิงเลย ดาวล้วน คุณนายว่าสเปคเนี้ยมันค่อยๆพัฒนาไปตามอายุของเราไหมหรือว่าจริงๆเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้ว สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามประสบการณ์ตามสิ่งที่เราเจอตามแบบเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างที่เราเจอมันก็จะแบบ ขอคัดก่อนเคยมาที่นี่ปะตอนเด็กๆเคยมาที่นี่ปะเนี่ยที่เนี่ย นี่คืออะไรนะพี่ กับที่โอเคกัน ขอถามคำถามนี้ โอเค คุณให้เรทคะแนนความแบดของเพื่อนคุณ ความซาบซ่าในฐานะผู้ชายด้วยกัน ใช่คำว่าแพรวๆ เมื่อโสดเนี่ยคือแพรว อ๋อ ๆคุณให้คะแนนเพื่อนคุณคนละเท่าไหร่ มีลูกล่อลูกชนอาโจ๊ะอาเจ๊อาจ๊ะ โอ้ยถอนหายใจด้วยว่ะ ขอดูความสัมพันธ์หน่อยบอสจอดก่อนได้ โอ้ยเจ้าจอดเลยเหรอโอ้ยคุณจริงจังไปปะเนี่ย แสงมันเคลื่อน เพื่อนเราแพรวๆอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
เต็ม 10 ผมว่า10 โอ้ แต่ไม่แต่อยู่ คู่นี้มันอวยกันจะไหน เฮ้ยเรื่องจริงโห โอเคทำไมถึงคิดว่า10คะไม่เขาถ้ารู้จักเขาจริงๆอ่ะเชื่อดิว่า10ยังไงก็10คนเนี้ยคือเขามีร้อยให้ร้อยอ่ะทุ่มแบบเขาไม่เรียกว่าทุ่มแต่เขาเรียกว่าใส่ใจเอาใจใส่แล้วก็ผมว่าเขามีเรื่องคุยเยอะมีเรื่องคุยเยอะมีความรู้รอบตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องคำๆฮ่าๆเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผู้หญิงน่าจะแพ้ทางทรงนี้แล้วด้วยความแบบที่บอกไปว่าคนไม่รู้จักอาจจะมองว่าแบบรูปปั้นอ่ะแม่งเท่แม่งอะไรเงี้ยแต่พอรู้จักจริงๆมันนอกจากคำว่ารูปปั้นความเท่แล้วมันมีอะไรเรื่องราวอะไรถูกต้องใช่ได้กี่คะแนนเอาหินมาถ่วงกูที่ลอยสุด เขาให้คุณ10คุณให้เขาเท่าไหร่อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยนะอันนี้เป็นคำตอบแรกก่อนที่จะได้ยินคำตอบเมื่อกี้นะซึ่งดีใจมากนะขอบคุณมากพี่ผมคิดว่าพี่ตี10เหมือนกันเฮ้ยเราทำไม10ในแง่ไหนอธิบายอย่างแรกคือรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบใส่ใจดีเทลแล้วเขาเป็นคนสนุกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้แล้วเป็นคนชอบดูแลเทคแคร์โดยแบบไม่ได้คิดว่ามันจะต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้คือมันเป็นนิสัยของมันเป็นออโตเมติกของเขามันเป็นนิสัยของเขาอะแล้วมันจะมีโหมดที่เขากวนตีนโหมดเล่นโหมดจริงจังกับงานโหมดที่ไม่เอาเฮียอะไรแล้วโหมดที่แบบพยายามไปนู่นโหมดแบบทะเลนคือเขาจะมีแบบหลายโหมดเขามีหลายอันซึ่งตอนแรกๆถ้าใครได้รู้จักอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโหมดแต่ว่าพอเนี่ยได้อยู่ด้วยกันสนิทกันอะจะเห็นแล้วแบบเฮียมีเสน่ห์ว่ะชอบเนี่ยถ้าคุณ2คนมีลูกสาวคุณคิดว่าลูกสาวคุณเนี่ยกับแต่เป็นผู้ชายที่ให้ลูกสาวคุณคบไหมทั้ง2 คนสมมติว่าป้าหนูมีแฟนแล้วนะคะเป็นพี่ตีมีแฟนแล้วค่ะเป็นพี่นายคุณจะสบายใจไหมที่แฟนเราอยู่ในมือลูกอายุเท่าไหร่มันรู้นิติภาวะทั้งคู่อ่ะเรียนจบแล้วเอาเป็นว่าผมไม่ให้คบเพราะผมกลัวลูกผมเรียนไม่จบเพราะเขาแบบโดนผู้หญิงแพ้ทางแน่นอนผมว่าสมดีกลัวหลงหัวปากหัวปั๊มไม่ทำอะไรคุณนะโหพูดอย่างนี้กูผมให้ครบดิผมให้ครบผมให้ครบผมว่าผมให้ครบเขาก็อย่างที่บอกไปมันจะไม่ให้ครบได้ไงดีขนาดนี้หรือว่าล่ะพี่อันนึงแล้วถ้าผมมาเจอพี่ผมต้องเรียกพี่ว่าอะไรพ่อดิเหนื่อยก็คนลุกเลยว่ะเอาไปข้อต่อไปเว้ยมองหน้าไม่ติดแล้วเนี่ยข้อต่อไปเอาได้หยิบถ้าต้องสู้กันเหมือนในเรื่องจะต้องแข่งอะไรที่ยังไงให้อีกฝ่ายก็แพ้เราอันนี้เป็นตัวเราจริงๆนะสกิลเนี่ยเขาแพ้เราชัวร์ผมยอมทุกสกิลโอ้โหจริงเหรอทำไมผมก็ยอมนะจริงๆอย่างที่บอกไปพูดอีกรอบแล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาเพียบพร้อมทุกอย่างมันจะไปสู้อะไรเขาอ่ะอันนี้พูดเจ็บใจเลยเป็นแฟนบอยไหนไม่เนี่ยไม่ใช่สารภาพอ่ะกูเปลี่ยนรายการไม่ใช่เปลี่ยนรายการเองคิวปิดไม่เบียจะสู้อะไรก่อนกำลังคิดว่าจะสู้อะไรวะสมมติดื่มถ้าดื่มเข้าใจป่ะมันต้องมีสักเรื่องหนึ่งดื่มไม่ต้องแข่งหรอกเรารู้อยู่แล้วเราชนะไงเรารู้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนไม่ดื่มเรื่องกินก็ได้เรื่องกินเราแพ้เขาแน่นอนผมเป็นคนกินอร่อยใช่ผมมากินไม่ค่อยเยอะส่วนผมถ้าแพ้ผมว่าผมแพ้เรื่องวินัยของเขาจะไม่คุณก็วินัยสูงมากแล้วนะเขาอีกเลเวลนึงเลยจริงๆคือผมเป็นเด็กอ้วนแต่ว่าเนี่ยเขาอะเริ่มจากคนผอมช่วงก่อนเปิดกล้องอ่ะเขาไม่เคยถอดเสื้อให้ใครดูเลยเพราะเขาบอกว่าหุ่นเขาไม่ได้ดีแต่พอเขาเริ่มเข้าโหมดเขาจะลงสตอรี่ทุกวันที่1 2 3 4 5แล้วเขาเล่นยิมติดกันเป็น60วันแล้วออกมาได้แบบผมถอดแว่นแล้วก็แบบพี่ตีโกหกกูปะเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรกูปะเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบคือเราสร้างหุ่นเรารู้ว่าหุ่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มาง่ายๆเลยนะแล้วในเวลาแค่60วันนะนั่นหมายความว่าพี่ตีคือต้องเป๊ะคือส่วนหนึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่แบบสมมุติจบเรื่องเนี้ยก็ไม่ใช่แล้วนะหุ่นก็คือไม่ไปแล้วเข้าใจคือมีโกคือเราก็จะมีโกมีเป้าหมายของเราว่าเราทำเพื่อสิ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ทุกคนอย่างที่บอกไปอย่างผมนายเนี่ยคือม้ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเจ็บปวดทรมานเนี่ยมันจะมีเรียนดาบเรียนหอกอีกคือแต่ละคนมันไม่ได้ผ่านอะไรมาง่ายๆกับสำหรับเรื่องนี้งานศิลปะนะทุกคนไปดูกันด้วยจริงแต่น่าดูเลยอันนี้เรื่องอะไรนะคะที่ไหนงานศิลปะเดี๋ยวเขาหมายถึงว่าเรื่องเรื่องเราเหรอองศาวดีกำลังมองงานอาร์ตเลยตรงไหนวะกันหงสาวดีช่องวันหงสาวดีช่องวันครับที่ตามเชื่อเลยหงสาวดีเอาเป็นว่าทุกคนคุณดูรักกันมาข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปมิชชั่นสุดท้ายด้วยเล่นหมดโหลไม่ได้เลยหนุกดีนะเนี่ยอยากเล่นอีกติดเพื่อนจะอีกถ้าต้องเป็นพี่น้องกันจริงๆคิดว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะอะไร
ถ้ามองตรงเข้าไป โอ้ ว่า ผมว่า ตีกันเรื่อง ถ้า อะไร เป็นพี่น้องคงตีกันเรื่อง ตื่นดิวะครับออกกำลังกาย ตื่นอยากกินหยุดผมจะเป็นคนที่แบบมีวินัยและสติ๊กกับการทำงานหรือว่าดูแลตัวเองเป็นคนมีกฎระเบียบดีกว่าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่านายไม่มีกฎนะแต่ผมเป็นคนค่อนข้างจะแบบเข้มงวด แล้วดุไหมเป็นคนดุอะ จริง ๆ ก็ ผมว่าดุ ก็เป็นคนดุ ผมว่าพี่ตีดุ เป็นคนดุครับคือชิลก็ชิลแต่ดุก็คือดุอะไรเงี้ยเราจะแยกพาร์ทออกนี่คือทำงานนะนี่คือเล่นๆนะนี่คือจริงจังนะนี่คือเมานะอะไรอย่างเงี้ย ได้ชอบมากที่มันมีเขา มัน อะไร มี คุณล่ะ สเตชัน ถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องทะเลาะกับเขาอะในฐานะพี่น้องกันอะ ผมเห็นด้วยกับพี่ตีที่พี่ตีพูดมาทั้งหมดแล้วก็บรรทัดฐานมันคนละแบบใช่ผมมีหุ่นอีกแบบนึงพี่ตีเป็นอีกแบบนึงถ้าเป็นพี่น้องกันมันทำเวิร์กช็อปแบบเดียวกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ ใช่ ทะเลาะกัน มันไม่ได้หมายความว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า ใช่ แต่ว่า เรา มัน เชื่อว่าเราคิดคนละแบบ มันตอบโจทย์ร่างกายและมายของเราคนละแบบอะไรประมาณนี้มากกว่า คุณสองคนคุณว่าใครร้อนกว่า เดี๋ยวให้ชี้ตัวเองได้ ร้อนกว่าเหรอ ร้อน เฮ้ย อารมณ์ร้อน นี่ไงร้อน อ๋อ คุณร้อนกว่าเหรอ อ๋อไม่กำลังนึกถึงไอ้นี่อยู่คุณเคยดูไอจีเขาไหมล่าสุดไปโตเกียวไปเที่ยวหิมะเขาร้อนจัดเขาถอดเสื้อ อินเสิร์ตรูปได้ไหม อินเสิร์ตรูปเลย ได้ อินเสิร์ตรูปเลย คุณร้อนเหรอ คุณร้อนเหรอคนแค่อยากสัมผัสหิมะ ไม่ปกติเป็นคนไม่ลงรูปแล้ววันนั้นอยู่ในบ้านอยู่กับแม่อยู่กับอะไรไปถ่ายรูปพี่บ้านเล่นหน่อยไปถอดเสื้ออยู่ก็แบบถอดเสื้ออยู่ใช่ปะไปถ่ายอย่างเงี้ยแหละถอดเสื้อไปด้วยความเป็นลูกอ่ะเคไปถ่ายก็ได้ก็ไปถ่ายซะหน่อยนาน รูปที่ออกมาคืออย่างนี้เฮ้ยอะไรอะโอ้โหเฮ้ยยังไงแบบถือดาบโอ้โหมันอยู่อย่างนั้นเลยว่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้ว คุณ กั สองคนคิดว่าใครอารมณ์ร้อนกว่า ผมว่าพี่ตีใจเย็นกว่า อ๋อเหรอ จริง แต่จริงๆข้างนอกนายดูเป็น ถ้า คน ข้าง เย็ นอก ม คุณดูเป็นคนเย็น อ๋อ นะ ไม่ผมร้อนมาก เป็นถึงว่าถ้าสมมติอะไรที่มันจะต้องเสร็จต้องอันนี้แต่มันไม่เสร็จมันจะรู้สึกเช็ดต้องเสร็จอยู่ ใช่แต่ผมไม่ค่อยแสดงออกแต่ แต่หมายถึงว่าเวลาคุณร้อนคือคุณเก็บกักเก็บ ใช่เราจะเห็นแรงมหาศาลตรงนั้นอยู่แบบว่า ผมไม่ค่อย แค่ไม่เอ็กซ์เพรสเฉย ใช่ เคยเห็นเป็นนักเตะบอลเวลามันจะแบบแปลงร่างอ่ะนี่จะเป็นแบบแต่เราไม่เห็นเราไม่เห็นหรอกเราไม่รู้เราเขาไม่ได้แสดงออกมาแต่เราจะรู้แบบพลังงานมันออกมาแล้วล่ะ ๆแล้วคุณความร้อนคุณอยู่ที่เท่าไหร่คุณควรจะร้อนไหม ความร้อนเหรอครับไม่ เอาแบบ ไม่แล้วมาแต่ร้อนหมดนะอารมณ์ ก็มีจริงก็เป็นอารมณ์ยิ่งโตขึ้นอ่ะมันผมว่าความร้อนมันอยู่ที่เหตุและผลดีกว่าบางอย่างมันไม่มีเหตุผลให้เราเกินไปหลายๆอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่จะถามถึงเหตุผลตลอดเหมือนขอมานี่ปุ๊บเรามาทำให้ปุ๊บแล้วเราไม่ใช้เราเอามาขอทำไมอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างแต่เราพร้อมที่จะทำให้ตลอดเวลาบางทีมันตั้งแต่เข้ากองไปปุ๊บพลังงานหรือบททุกๆอย่างมันพร้อมจะใส่มันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างถ้าไม่มีเหตุผลไม่อะไรแบบเฮ้ยทำแบบนี้ทำไมอะพี่อะไรเงี้ยเราก็มีแต่เราไม่ได้แบบตะโกนด่าตุ้มตั้มเราก็จะไปคุยกับผู้จัดการก่อนหนึ่งดูการไม่ได้เราก็จะเริ่มไปถามโปรดิวเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณสองคนสีเสมอกันดีนะ จริงๆคุณดูเหมือนแบบมันมีพาร์ทที่ ใช่มันเป็นคนละสีเฉยๆแต่แบบดูบาร์ข้างในดูใกล้กันเอางี้มันจะ พี่ก็ไม่ทาสีนะมันก็ อันนี้ก็สีธรรมชาติอะไรวะพี่ตี ไม่เพราะว่าในพานาเล่เขาต้องทาดำแบบดำทั้งตัวทุกเช้าทุกเย็นต้องมี5คนให้เหมือนไอรอนแมนประกอบร่างแล้วทุกคนต้องเช็ดให้พี่ตีหม ค ด น เล ก็ ย รู้สึกแบบไอ้นี่ป่ะหมายถึงการที่มันต้องมีอันนั้นอยู่ในตัว ร่างกายไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยเวลาเขามาจับตัวคือเขาจับคือทุกส่วนโดนทีมงานจับหมดทุกส่วนเพราะใส่เตี่ยวตัวเดียวอะไรบางทีอย่างเงี้ย มาเป็นคนสีเท่ากันมาอยู่ฟังไปดูไม่ใช่สุดท้าย ช่วงเคลียร์ใจจะมีคำถามเคลียร์ใจ3ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ1อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา1อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขาและ1อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอกเพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ไม่ใช่สุดท้ายก็คือว่าอันนี้จะเป็นโรแมนต์แล้วคุณชื่นชอบอะไรในอีกคนชื่นชมอะไรในอีกคนแล้วก็เป็นห่วงอะไรในอีกคนผมชอบการใช้ชีวิตของเขาอย่างเช่นคือเขาสามารถทำอะไรคนเดียวได้ที่แบบไม่รู้สึกแปลกเราอยากไปเราอยากทำสิ่งนี้ได้คนเดียวโดยที่ไม่ได้สนใจใครแล้วอยู่แล้วสเปนไทม์กับมันได้แล้วก็มีความสุขกับมันได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่องปีใหม่อย่างเงี้ยเราก็มันจะเบรกกองเนอะนายไปไหนไปสระบุรีไปกับใครไปคนเดียวฮะจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปดูรูปเฮ้ยแม่งเฮ้ยเท่ไปแล้วว่ะน้องกูแม่งเฟี้ยวว่ะไปคนเดียวแล้วไปกางเต็นท์บนรถไปอยู่คนเดียวแบบเฮ้ยโหเป็นผมอยู่ได้แค่2 ชั่วโมงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยชั่วโมงก็คือแต่ชาวเน็ตเขาบอกว่ามีเงาสะท้อนในรถผมเต็มเลยนะไม่แล้วเขามีอีกคนนึงที่แบบถ่ายไปเห็นเราอยู่คนเดียวก็จริงๆจ้างมา 1,000 อะไรนั่นแหละหัวผมเองบอกนะหัวผมเองเนี่ยการใช้ชีวิตคุณนายคุณชื่นชอบอะไรในตัวพี่ตรีผมชอบความรู้สึกเวลาอยู่เขาเป็นคนอบอุ่นเขาเป็นคนอบอุ่นมากผมก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในทุกด้านทุกอย่าง
แต่ว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบเหมือนให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าจะร่วมงานหรือว่าจะไปพักผ่อนเขาจะแบบเฮ้ยเหมือนอินเทอร์แอคกับเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาไปกองผมก็รู้สึกว่าเหมือนได้พี่ชายได้เพื่อนคนหนึ่งไปแล้วเลยซึ่งผมอบอุ่นแล้วผมก็เลยเชื่อว่ามันออกมาทางชิ้นงานของพวกเราด้วยผมแฮปปี้กับพี่ตีมากคือเหมือนเป็นพี่ชายที่คอยดูแลไม่ใช่แค่ผมนะทุกคนที่ทำงานกับเขาเนี่ยจะได้รับการดูแลที่แบบเท่าเทียมกันหมดเลยไม่หรอกบางส่วนหนึ่งสำหรับผมที่ผมรู้สึกว่าอย่างนายเป็นฟรีแลนซ์เข้ามาทำงานในช่องเนี่ยเราในฐานะช่องวันนักแสดงช่องวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องดูแลคนข้างนอกให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนข้างในเราก็ดูด้วยแต่เวลาเขามาคนข้างนอกเราก็จะพยายามทำให้เขารู้สึกสบายทำให้กองมีความสุขมากที่สุดทำให้รู้สึกถึงว่ามันจะเหนื่อยล้าในใจเราจะบ่นเป็น100 ล้านคำแค่ไหนแต่เราพยายามให้ข้างนอกทุกคนมีความสุขในการทำงานให้มากที่สุดไอ้เรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปจัดการปัญหาของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำงานเราพยายามสร้างบรรยากาศให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขามีแต่แบบพลังงานดีๆโอเคข้อที่2ค่ะเป็นชื่นชมอันนี้จะเป็นเรื่อง admire แล้วเราจะเพิ่มโจทย์อีกหนึ่งให้มันแบบว่าดูสนุกขึ้นพวกคุณลองมองตาตอนพูดจริงๆแล้วทุกคนต้องทำแต่ฉันลืมจักรจีวะจักรจีนะก็ใช่ไงเพราะมันจักรจีมันเป็นเรื่อง acting you know ต้อง acting ก่อนนี้ด้วยหรอเห็นป้าสนุกไม่คิดอะไรมากชื่นชมอะไรหนึ่งฝ่ายคะพี่ตีครับมันซิงกันมากเลยจริงคุณเหมือนหยินหยางคือในความเหมือนนั้นในความต่างเติมเต็มอะไรบางอย่างยากเอาเป็นคำขอบคุณดีกว่าได้ไหมได้สิขอบคุณพี่มากครับที่ดูแลผมในกองถ่ายอย่างดีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่แฮปปี้มากๆผมโคตรมีความสุขทำงานกับพี่เลยฮะขอบคุณครับขอให้ได้เจอพี่ตลอดไปแล้วพี่อย่าเพิ่งรำคาญผมสาธุตาคนผมหมอคุณมองหน้าเขาด้วยนะคุณตีเฮ้ยแต่ตะกี้หน้ามันไอ้นี่มากเลยนะเว้ยไม่คือถ้าเป็นในแบบเราเป็นบทเราทำได้หมดแต่พอเป็นตีกับนาแล้วมันแบบคุณไม่เคยทำเลยว่ะลองคุณจะฝึกเองมันเลยคะชื่นชมนะชื่นชมมาจับมือมึงเก่งมากมึงเก่งที่สุดเว้ยน้องรักไม่ว่าจะเจออะไรผ่านอะไรมากูอยู่ข้างมึงชมในชีวิตแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันทุกๆวินาทีชื่นชมกับการใช้ชีวิตเสมอขอบคุณมากวีสวีมากเลยขอบคุณมากผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะเว้ยผมไม่ให้คุณทำอะไรที่คุณเคยทำอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะมารายการผมไหมน่ารักมากจริงไหมเนี่ยจริงเก่งมากทำดีมากสุดท้ายไม่ต้องนี่แหละมีอะไรที่ห่วงกันไหมหรือว่ารู้สึกทั้ง2คนใช้ชีวิตได้ดีแล้วห่วงเหรอห่วงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพี่เขาอย่างเดียวแล้วกันเพราะเหมือนแบบพี่เขาใช้ร่างกายหนักแล้วก็แต่ละวันที่มันเยอะมากบทเขาคือในบรรดาที่ผมเคยแสดงในชีวิตมา10 กว่าปีเนี่ยบทของเขาหินมากผมบอกเลยว่าพี่คือมันไม่ง่ายเลยก็เป็นห่วงแค่เรื่องสุขภาพพี่ตีเหมือนกันแหละผมก็รู้สึกว่าถ้าถามผมเป็นห่วงอะไรเขาผมว่าเหมือนกันสุขภาพแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เข้มแข็งใช้ชีวิตแบบมีความสุขบอกเสมอบอกทุกๆคนว่ามีความสุขในทุกวินาทีที่มีเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไม่มีความสุขอะไรที่ไม่มีความสุขปล่อยมันไปเราไม่รู้ว่าเราจะพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นทุกวันใช้มีความสุขคนอื่นจะพูดไงก็เรื่องของเขาสำหรับผมนะอะไรที่เราให้เรามีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมีความสุขมากๆนี่เก่งมากเลยขอบคุณมากพี่ตีขอบคุณมากนี่คุณ2 คนทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้อันนี้พูดจริงแบบเขาพูดเนี่ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ยน่ารักจริงแต่ความน่าดูเกิดจากเคมีคุณ2 คนแล้วก็ความ sacrifice เว้ยไม่ผม acting กันขึ้นมาผมเตรียมไว้แล้วคุณเล่นดีมากสักทีเลยคนลุกจริงๆเอาฝากหน่อยหงสาวดีทำไมคนต้องดูเรื่องนี้ขอฝากซีรีส์หงสาวดีนะครับทำไมคนถึงดูเรื่องนี้ผมว่าสำหรับรุ่นใหม่ๆด้วยการที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของไทยมันเกิดอะไรขึ้นในยุคสมัยนั้นจนถึงมีความมาเป็นไทยในสมัยนี้2เลยคุณจะได้เห็นถึงความมิตรภาพความสุขความสนุกความสนานของเจ้าชาย2 คนที่อยู่คนละฝั่งแต่เรามาเป็นพี่น้องกันแล้วมันจะดำเนินเรื่องเกิดอะไรขึ้นระหว่างมิตรภาพนี้มันจะมีเส้นอะไรบางๆที่ทำให้แตกหักหรือเปล่าทำให้มันไปต่อได้หรือเปล่าแต่เราจะได้เห็นถึงความเป็นคนดีกว่าความเป็นคนและได้เห็นความเป็นคนของพระนเรศมากขึ้นเห็นของมังจีชวามากขึ้นซึ่งตัวนายกับตัวผมไม่ได้ต่างกันเลยความหนักหนาคือผมว่าหนักเขาก็หนักเราหนักทั้งคู่ไม่มีใครไม่หนักก็อยากฝากหงสาวดีให้ทุกคนได้ติดตามเยอะๆนะครับพี่นายฝากอะไรไหมคะใช่คือจะบอกว่าผมว่าหนังประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นมรดกของไทยอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอยู่แบ็กกราวด์เราเห็นโปรดักชันเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวมัน ถูก คื ต้อง แพชชั่นคนมันคือเรื่อง ใช่ ราวมันคือจังหวะผมบอกเลยว่าหนังประเภทนี้หาดูยากมาก และใครที่เป็นแฟนคลับของพวกแม่หยวอย่างที่เคยดูติดตามมา ใช่คนที่ชอบประวัติศาสตร์เนอะ ใช่ชอบความ period อะไรพวกเนี้ยผมว่าเรื่องนี้ทำให้คนดูสมัยใหม่เข้าใจได้ง่ายกว่าเดิมมากๆ และทุกคนจะเห็นวิธีคิดของแต่ละคนที่มีความอบอุ่นอยู่ในนั้น แต่ด้วยเหตุผลเป็นธุรกิจครอบครัวที่เป็นกษัตริย์มันมีอะไรที่จะทำให้เราไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันต้องทำแบบนี้สุดท้ายสิ่งที่พี่ปุ้ยและทีมงานทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นสะท้อนคือการที่จะบอกว่าการมีสงครามไม่มีเรื่องดีอะไรเลยมีแต่เสียกับเสียคือถึงแม้ว่ามันจะ period แต่ว่า core value ของมันก็ปัจจุบันนะใช่คือทุกคนได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ 100% ครับนอกเหนือจากความสนุกอรรถรสในการดูอ่ะทุกคนจะสนุกแล้วก็รักไปกับมันผมว่ารักไปกับเรื่องนี้ครับวันไหนอะเธอกี่ตอนดูที่ไหนอะไรยังไงของเสาร์วันดีครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นครับเริ่มตอนแรกวันที่16มีนาคมนี้นะครับสามารถรับชมสดๆได้ที่หน้าจอช่องวันสำหรับใครดูไม่ทันนะครับสามารถรับชมได้ที่แอปพลิเคชันวันดีครับฝากรายชื่อนักแสดงนิดหนึ่งได้ไหมได้เลยพูดเลยค่ะมีบุเรงนองก็คือเป็นกษัตริย์นะครับเป็นพี่นกครับผมแล้วก็มีนันทบุเรงเป็นพี่ชายชาติยดมมีพัสพันกัลยาเป็นพี่วิววรรณรสครับแล้วก็มีพี่ทิเป็นพระราชทาสกัลยาแล้วก็มีน้องโอเบมีเพียวใช่แล้วก็มีพี่ป๋อก็จะเป็นพระมหาธรรมราชาอะไรเงี้ยพระวิสุทธิกษัตริย์อะไรเงี้ยมีองค์ขาวด้วยคือทุกอย่างเราจะได้เห็นถึงประวัติศาสตร์จริงๆนักแสดงแบบพวกเราโชคดีมากเนาะโชคดีครับที่ได้ระดับแถวหน้าของประเทศทั้งหมดเลยเขาเก่งกันมากแล้วเขาใส่กันสุดแต่โชคดีกว่านี้ถ้าคนในรถนี้ดูอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวจะวันแรกแท็กไปดูหรือเปล่าไม่ดูเลยนี่เลยเฮ้ยคงสาวดีทุกคนไปดูกันด้วยนะคะดูด้วยนะครับแล้วก็มิชชั่นสุดท้ายก่อนลงรถค่ะเดี๋ยวจะพูดคำว่าคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆให้ทั้งสองคนเลือกว่าจะกอดหอมแก้มหรือว่าจับมือแต่ว่าเดี๋ยววัดใจกูอีกแล้ววัดใจกูตลอดเลยว่ะพร้อมไหมคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปจับแปลว่าอะไรรู้ไหมถ้าคุณตอบไม่ตรงกันคุณต้องทำทั้งคู่เลยทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่างกอดกับจับมือใช่ไหมเมื่อกี้ดีนะไม่ตอบแก้มลุ้นมากได้จับมือเลยจับมือแล้วกอดกันหน่อยจับมือกันกอดกันจับมือกอดกันหน่อยกอดโอ้ my god ใจแท้มาขอบคุณสาวดีทุกคน